คะน้าหมูกรอบสักหน่อยอร่อยๆนะดูอร่อยมากหวานมากๆกรอบหวานถ้าใครจะกินมันราคาเท่ากัน70 บาทอ่ะเอาซื้อเป็นกับข้าวมานะมันราคาเท่ากัน70 บาทกับข้าวหมูกรอบร้อนคะน้าหมูกรอบก็ร้อนข้าวก็ร้อนของอร่อยต้องกินแบบร้อนๆ